ยามหมองยามไม่คิดไหมครับคุณแห่งเรียกว่าตอนย่างลงมานั่นบิดแล้วฮอดรถบัสต้องคนน้ำเลยดูคนขับรถไหลไปตอนเขากำแพงตกเมื่อคืนเนี่ยอยากสรุปว่าเลยกำแพงตาฝุ่นข้างบ้านกองหนาต้องฉีดโอ้เจ้าเราจะลองอีกอย่างเราเลยพุ่นไปจอดแล้ววันนี้ก็จอดรถแล้วไม่ใช่ผม